อดเราแต่ข้างหลังวันนั้นอ่ะเขาตังแตกสลายพี่โจเวลาเราดูรูปนี้เรารู้สึกอบอุ่นไม่รู้จะขยายความออกมายังไงดีครับหมายถึงว่า เราแค่รู้สึกอบอุ่นครับใน1 ปีจะมีโอกาสไม่กี่ครั้งที่จะได้เจอกันแบบพร้อมหน้าถ้าไม่นับทำบุญตอนปีใหม่เอาล่ะคุณ2คนมาเวอร์ชันเปิดใจจริงๆฮะ ก็ถ้าในวัยเด็กผมมีน้องชายครับวัยโตมาผมก็มีเขาเนี่ยแหละครับผมจะไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าผมสบายใจจริงๆที่มีคุณอยู่วันแรกเป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนั้นรู้สึกว่าโชคดีครับโชคดีจังที่มีคุณอยู่ผมไม่รู้ว่าในอีก10 ปีข้างหน้า15 ปีข้างหน้าผมจะเป็นยังไงครับแต่สิ่งที่ผมมั่นใจคือผมก็ยังเห็นภาพเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราไปไหนมาไหนเรายังแฮงเอาท์เรายังเจอกันอนาคตของกูมันมีจริงใช่ครับเช่นกันสวัสดีครับเฟิร์สเข้าตังสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอาจจะอยากเห็นเราในมุมอื่นๆมั้งครับเพราะจริงๆแล้วพวกเรา2 คนไม่ค่อยได้มีโอกาสไปรายการที่เราคุยดีฟทอล์กหรือว่าแชร์เรื่องราวแบบสักเท่าไหร่ครับใช่จริงๆของพี่โจน่าจะเป็นรายการแรกเลยครับที่เรามาด้วยกันและวันนี้สมุดเยเมเซฟอยู่ที่ใครครับโชว์ให้กล้องหน่อยนี่ก็จะบรรจุเรื่องแล้วก็รูปถ่ายของคุณ2 คนนะแล้วก็วันนี้พี่โจส่งหัวข้อไปอันแรกเนี่ยคือเป็นรูปเรื่องราวในวัยเด็กที่พวกคุณน่ะคิดถึงมากที่สุดรูปที่เห็นครับจะเป็นรูปรวมวัยเด็กของเฟิร์สไว้ครับก็จริงๆตอนพี่โจส่งหัวข้อมาว่าวัยเด็กครับความทรงจำอะไรที่มันชัดที่สุดผมสารภาพเลยครับผมคิดไม่ออกผมจำไม่ได้ว่าอะไรคือความทรงจำหรือสิ่งที่ชัดที่สุดในวัยเด็กครับมันเหมือนกับว่าช่วงนั้นเป็นวัยที่เราสนุกกับทุกอย่างเรามีความสุขกับการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆครับโดยที่เราไม่ได้มีภาระหรือความรับผิดชอบอะไรตามมาครับในช่วงเวลานั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขเราสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ครับเฟิร์สเขียนแคปชั่นรูปว่าอะไรครับฉันในวันนั้นครับฉันในวันนั้นนั่นคือเด็กชายเฟิร์สอายุเท่าไหร่ฮะอันนี้น่าจะ4 ขวบไหมครับประมาณ 4-5 ขวบคิดว่านะครับอาจจะเด็กกว่านั้นอีกนะบางรูปรูปข้างบนที่คุณใส่เอี้ยมสีน้ำเงินน่ะครับในรูปถ่ายมีใครบ้างครับในรูปถ่ายจะมีน้องชายครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้นในวัยเด็กความทรงจำที่ชัดที่สุดของผมเป็นน้องชายครับเพราะว่าเท้าความก่อนผมเป็นลูกชายคนที่2ครับผมมีพี่น้องทั้งหมด3 คนครับพี่ชายคนโตเขาจะไปทางสาย IT ซึ่งก็จะไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่มันทำให้ผมกับน้องสนิทกันนะครับทุกแอคทิวิตี้ที่ผมทำผมจะมีน้องชายไปด้วยเสมอน้องชายจะเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งครับสิ่งที่มันชัดขึ้นมาคือเมื่อก่อนเรามีกันและกันเราทำอะไรทำด้วยกันไปเตะบอลไปว่ายน้ำไปตีแบดไปขี่จักรยานครับแต่พอเราต่างฝ่ายต่างโตขึ้นเนี่ยความรับผิดชอบหรือว่าหน้าที่มันก็ทำให้เราต้องไกลกันมากขึ้นครับน้องผมไปเรียนต่อต่างประเทศครับแล้วก็คิดว่าน่าจะจบปีนี้แต่ตั้งแต่ที่น้องไปเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับมีได้คุยกันก็แค่ตอนวันเกิดที่แบบผมส่งข้อความไปว่าสุขสันต์วันเกิดนะหรือวันเกิดผมเขาทักมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้เว้ยเฟิร์สอนาคตเปลี่ยนได้เสมออดีตเป็นไงไม่รู้แต่อนาคตเราทำมันได้เสมอครับความคิดถึงอาจจะถูกกระชับได้ง่ายขึ้นด้วยหลายวิธีซึ่งเฟิร์สรู้อยู่แล้วทำไงบ้างแต่คุณ2 คนแชร์ชีวิตกันทุกเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมมีแต่คนใกล้ตัวคุณบอกว่าคุณคือคู่เพื่อนแบบว่าคุยกันแบบสารพัดแทบจะทุกหัวข้อของชีวิตก็ถ้าในวัยเด็กผมมีน้องชายครับวัยโตมาผมก็มีเขาเนี่ยแหละครับอีกรูปในวัยเด็กนึงรออยู่คือรูปของข้าวตังส่งรูปคงไม่เด็กเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังฮะซึ่งเป็นรูปที่แบบว่าเห็นเป็นครึ่งค่อนหน้าด้วยนะเห็นไม่ชัดเล่าให้ผู้ฟังพอดแคสต์ฟังหน่อยเป็นรูปยังไงข้าวตังอันนี้ผมเสริมนิดนึงได้ไหมครับได้ก่อนเข้ามารายการครับรูปวัยเด็กคุณส่งรูปไหนไปวะเพื่อนเขาให้ส่งรูปวัยเด็กด้วยเหรอข้าวตังเขาตีความคุณไม่ใช่นักเรียนตั้งใจฟังครูแน่เลยเนี่ยผมอ่านไม่ครบบรรทัดครับพี่โจผมขอโทษด้วยครับครับแต่ก็ไม่เสียใจที่เลือกรูปนี้มานั่นสิสำคัญครับก็จริงๆแล้วผมอาจจะเป็นคนแปลกนิดนึงครับผมไม่ค่อยมีความทรงจำในวัยเด็กพี่โจเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรครับอนุบาลประถมมัธยมอะไรเงี้ยครับความทรงจำมันเลือนลางมากจนบางทีมันก็นึกไม่ออกเลยว่า
ช่วงชีวิตตอนนั้นมันเป็นยังไงนะ อืม ใช่ครับ ก็เลยเลือกความทรงจำที่เป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย อ่า แล้วก็ยังจำภาพมันได้ชัดอยู่ครับ ก็เป็นรูปที่เห็นแค่ตานะครับ ครับ ของข้าวตังแล้วก็เฟิร์สครับ ครับ รูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายตอนวันที่เราถ่ายทำซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราครับ เรื่องคาดครับ ซีรีส์เรื่องนี้ออนตอนปี 2022 ครับผมใช่ครับ ก็ข้างเขียนกำกับว่าก้าวแรก อืม ครับ อืมที่ใช้คำว่าก้าวแรกก็เพราะว่าเหมือน เรา เรามาเริ่มนับหนึ่งไปด้วยกันในในพาร์ทการทำงานอีกพาร์ทของชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรูปที่เรารู้สึกว่า เรากำลังจะเติบโตขึ้น อืม เรากำลังจะ อืม จะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้น จะได้เจอเรื่องราวมากมายเยอะแยะข้างหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ในวันนั้นอ่ะพอมันเป็นก้าวแรกเอาจริงๆอ่ะกลัวไหมมีความกลัวอยู่ในก้าวแรกนั้นด้วยไหม กลัวครับ ทั้งกลัวทั้ง อืม ตื่นเต้นทั้งดีใจทั้งกังวลปนเปกันไปหมดเลยครับพี่โจ อืม เหมือนเคยคุยกันนะว่า เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้ผลตอบรับออกมา มันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าการงานของเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราอยากทำเรื่องนี้ออกมาให้มันดีที่สุด อืม แล้วก็ให้สมกับโอกาสที่เราได้รับมาอะไรเงี้ยครับ อืม คิดถึงครับ คิดถึงวันนั้น ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณสองคนขนาดใหญ่เหมือนกันนะซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบว่าโหมันคือเป็นทั้งประตูเป็นทั้งอะไรมากมายทำให้คุณแบบว่าเติบโตมาได้อะ ใช่ครับ ใช่พูดอย่างนั้นได้เลยครับ อืม ใช่ครับพี่โจ เมื่อกี้เขาตังพูดคำหนึ่งเรื่องของคำว่าคิดถึง ซึ่งมันคือหัวข้อรูปฉาย รูปต่อไป ที่เราชวนคุณสองคนทำกันบ้านมาที่พี่โจส่งไปให้คือว่าช่วงเวลาที่คุณคิดถึงที่สุดมันเป็นช่วงเวลาไหนอยากให้ส่งรูปถ่ายที่เล่าเรื่องราวในช่วงเวลานั้นหน่อย กลับไปที่เฟิร์สครับผม เอาละเพิ่งรูปที่สองเองทุกคน เป็นรูปครอบครัวครับ ครับ มีแม่มีพี่ชายแล้วก็น้องชายครับ ทำไมเฟิร์สถึงส่งรูปนี้มาให้เราครับ เวลาเราดูรูปนี้แล้วเรารู้สึก อบอุ่น อืม ไม่รู้จะขยายความออกมายังไงดีครับหมายถึงว่า เราแค่รู้สึกอบอุ่นครับ เฟิร์สไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องครอบครัวถูกไหม ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้พูดถึงครับ ซึ่งแฟนคลับก็พอทราบ ไม่แน่ใจว่าทราบกันไหมนะครับ อ๋อเหรอ ใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ครับ อืม แค่รู้สึกว่าเห็นมวลรวมของรูปนี้แล้วก็อบอุ่น พอนึกย้อนกลับไปวันนั้นที่อยู่ที่เนี่ยครับ ก็รู้สึกจำได้ว่า ภาพมันวิ่งเข้ามาในหัวใช่ไหม ใช่ครับจำได้ว่าวันนั้นเรามีความสุขครับ อืม เหตุผลเท่านั้นเลยครับ ก็เลยเลือกมา เป็นช่วงเวลาที่คิดถึง ใช่ครับใน1 ปี ด้วยความที่เฟิร์สเป็นคนที่ดูแลตัวเองครับ หมายถึงว่าถูกเลี้ยงปลูกฝังมาด้วยการที่เราเติบโตมาด้วยตัวเองแล้วก็รับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น นั่นคือสิ่งที่ครอบครัวสอนมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเติบโตมาด้วยตัวเองครับ ใน1 ปีจะมีโอกาส ไม่กี่ครั้งที่จะได้เจอกัน แบบพร้อมหน้า ถ้าไม่นับทำบุญตอนปีใหม่ อาจจะมีที่ไปเที่ยวสัก1 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ใช่แต่มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขนะครับ มันไม่เศร้านะ ใช่ เวลาเจอกันมันแฮปปี้อยู่แล้ว ใช่ครับ แล้วเฟิร์สในวันนี้แข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนแล้วล่ะ สมัยก่อนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศกัน จะเป็นคุณแม่จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่สมัยนี้จะเป็นเฟิร์สจ่ายแล้วครับ ก็ ก็ต้องภูมิใจครับโตเขาตังค์ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้วเขาตังค์ไม่อยากเติมความรู้สึกให้เพื่อนหรือใดๆไหมครับในเรื่องเหล่านี้ ครับก็เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวคุณอยู่แล้วครับ แล้วก็จริงๆ ผมก็ไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆมุมหนึ่งพี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เฟิร์สเลือกรูปเนี้ยมาเปิดในรายการ Deep Talk ครับ
มุมหนึงก็ต้องขอบคุณครับรู้สึกงั้นพี่รู้สึกว่าจริงๆจริงพื้นที่นี้จริงๆอยากให้เป็นรู้สึกเป็นพื้นที่ปลอดภัยเราไม่ถามอะไรที่มันอันตรายแต่เราอยากให้คุณเล่าความรู้สึกถ้าอยากจะเป็นคำหนึ่งที่เป็นเรื่องเก็บสิ่งที่คุณอยากจะบอกกับครอบครัวหนึ่งด้วยประโยคหนึ่งในวันตอนนี้เฟิร์สอยากบอกว่า ไปเที่ยวกันทุกปีเลยนะครับ อืม ครับ ครบถ้วนไม่ถามอะไรต่อแล้วฮะอยากจะเห็นภาพนั้นไม่แน่ปีหน้าอาจจะมีภาพใหม่ๆมาให้พี่โจกับรายการเดียร์ไมเซลดู ปีนี้ก็มีแล้วครับ นี่เรามาดูรูปต่อไปรูปที่เข้าตังคิดถึงมากๆฮะ มีทั้งหมด3รูปนะครับ ครับผม อืมหลักๆของทั้ง3รูปนี้ก็คือเหมือนเป็นครั้งแรกในที่ต่างๆครับ อ๋อ ใช่ครับ อืมรูปแรกครับ เป็นรูปที่มีข้าวตังมีเฟิร์สมีพี่ส้มผู้จัดการครับ แล้วก็มีแม่ตามที่เป็นช่างทำผมตอนนั้น อยู่ที่เราอยู่ที่บราซิลครับ ว้าวโอเคผมได้ข้อมูลมาว่าคุณเป็นเหมือนเป็นศิลปินคู่แรกของ GMM ไหมที่ได้ไปบราซิลถูกไหม ใช่ครับ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจอกับอะไร แล้วก็สภาพแวดล้อมบรรยากาศจะเป็นยังไงเรา แต่กลายเป็นว่ามวลต้อนรับมันโอ้โห สุดยอดมากๆครับ เป็นวันที่จำไม่ลืมเลยครับ จังหวะที่ขึ้นเวทีไปแล้ว แฟนคลับร้องเพลง เสียงทะลุอินเดียเข้ามา เหรอ ใช่ครับ ทุกจังหวะ ร้องจังหวะคำมันกระแทกเข้ามาเป็นจังหวะตุบ เออ เรารู้สึกแบบตรงอกเราเลยครับ ตื่นเต้นแทนถึงมันจะผ่านมาแล้วแต่ฟังขนาดนี้ยังตื่นเต้นแทนเลย ครับมันเป็นโอ้โหจำไม่ลืมเลยครับภาพนั้น แล้วก็หวนคิดถึงมันเสมอทุกครั้งที่เวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราท้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ภาพนั้นภาพการทะลุอินเอียร์นั้น ใช่ ส่วนประสาทเบอร์นั้นก็จะเป็นกำลังใจให้เรา ใช่ครับ รูปที่2ครับ เป็นรูปสียอดกุมารครับ ครับผม มี ประกอบไปด้วย เฟิร์สเข้าตังครับ แล้วก็พี่เอิร์ธแล้วก็มิกซิลครับ ครับผมสี่ยอดกุมารครับผม ครับก็ต้องรูปนี้เป็นรูปถ่ายรูปแรกที่เราไปถึงอิตาลีกันครับ ตอนนั้นก็ไปแฟนมีตเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปยุโรป อืม ครับ ก็ไปพร้อมกัน4 คนเลยแล้วก็ ไม่รู้อะไรจัดสรรนะครับเหมือนที่พี่โจบอก แต่ว่าทุกอย่างน่าจะต้องมีเหตุผลของมันแหละนะครับ จนเรา4 คนได้มาเจอกันนี่แหละครับ อืมความมหัศจรรย์ก็ ความมหัศจรรย์ เกิด ครับเขารู้สึกว่าในโลกเนี้ยครับมันจะมีคนไม่กี่คนหรอกที่เราอยู่ด้วยเรารู้สึกสบายใจจัง อ่า เราไม่ต้องโดนตัดสินเราไม่ต้อง เอาละ หัวข้อรูปจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ได้โฟล์มาหานะแต่ผมรู้สึกว่ามันมีคำว่าคิดถึงนี่แหละที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณพูดทุกอันเลยอ่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เราไม่ต้องกลัวที่จะโดนตัดสินแล้วก็ได้เป็นตัวเอง อืม แบบเต็มที่อะไรเลยอย่างเงี้ยครับ ก็คือเจ้าสี่ยอดกุมารนี้ ใช่ครับ มันบังเอิญมากครับที่เรามาเจอกันแล้วก็มีผู้จัดการคนเดียวกัน อืม แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นแคปชั่นว่า สียอดกุมาร สี่ย ค อ รับ ดกุมารนี่คือรูปที่สอง ครับ จากบราซิลไปอิตาลีรูปที่สามคือที่ใดฮะ นิวยอร์กครับ โอ้โห อเมริกาครับ เป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปที่เราถ่ายอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คครับ เป็นรูปคุณสองคนเป็นรูปของ เป็นรูปของข้าวตังครับ อ่ายื ยืนหันหลังแล้วก็ เซ็นทรัลพาร์คอ๋อแล้ว ใช่ครับ แคปชั่นว่า ตัวเล็กครับ ตัวเล็กไปเลยไม่อยู่ในมหานครแห่งนี้ ครับ มันเป็นรูปที่เราตื่นตอนเช้าไปวิ่งนะครับ ตอนนั้นมีน้องจุงที่ไปเป็นเพื่อน เพราะว่าตอนเฟิร์สไม่สบายครับ ระหว่างที่เราอยู่ในสวนอะไรเงี้ยครับ เราก็เหมือนตกตะกอนแหละครับ หรือว่าอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ว่า ตัวเราแม่งโคตรเล็กเลยอะ อืม ถ้าเทียบกับโลกใบนี้หรือว่า แค่ที่นี้ก็ได้ครับ แล้วก็รู้สึกว่า เรายังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะที่รอให้เราไปเจอที่รอให้เราไปค้นหาอะไรเงี้ยครับ ใช่ แล้วเราก็บอกกับตัวเองวันนั้นว่า หลังจากนี้เราจะ เริ่มใช้ชีวิตเพื่อตัวเองแหละ
เริ่มตามหาในสิ่งที่เราชอบ เริ่มทำในสิ่งที่เราทำเราก็บอกกับเฟิร์สว่าในรายการครับรายการหนึ่งบอกกับเฟิร์สว่ามึงเรารู้สึกว่าพวกเราชีวิตเรามีแค่นี้เราก็ตัวเท่านี้เองอะเรายังมีหลาย ๆ ที่ที่อยากไปแล้วหลาย ๆ ที่ที่อยากทำอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากทำมันกับคุณนะ อืม หลาย ๆ ที่เลยครับ เฟิร์สจำได้ไหม เอาล่ะเรามารูปต่อไปกัน ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะชวนผมร้องไห้ไปอีกคนหนึ่งด้วยครับ โจทย์รูปที่3ก็คือรูปในวันที่แบบช่วงเวลาที่ยากหรือเหนื่อยที่สุดในมุมของคุณ2คนเนาะแล้วก็มีอีกคนอาจจะมีอีกคนหนึ่งคือมีข้าวตังอยู่ตรงนั้นมีเฟิร์สอยู่ตรงนั้น อาจจะไม่อยู่ในรูปแต่อยู่ในช่วงเวลาเหล่านั้น อยู่ในรูปเนี่ยแหละครับ รูปที่เฟิร์สส่งมาเป็นรูปอะไรมีเห็นจำนวนคนมากมาย เป็นรูปที่เราถ่ายซีรีส์เรื่องคาดครับแล้วก็วันนั้นเหมือนเป็นวันเกิดเฟิร์สพอดีใช่ทุกคนในกองก็เลยมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์แล้วเราก็มีรูปนี้เก็บไว้ครับ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือเหนื่อยยังไงอะ เอ่อมันเป็นช่วงเวลาที่เฟิร์สเคยคุยกับข้าวตังไว้ครับว่าถ้าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันไม่ได้ไปถึงจุดที่เราคิดกันไว้อะเราสองคนอาจจะถอยไปทำอย่างอื่นแทนแล้วอาจจะไปเปิดร้านทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจอย่างอื่นกันแทนแล้วก็เลยบอกกันว่าเราจะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้มันเต็มที่ที่สุดทำออกมาให้ดีที่สุดโดยที่ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องมาเสียดายทีหลังซึ่งณวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปครับก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเพราะผมว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผมเขียนไว้ในรูปครับว่าสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด อันน่ะ เพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าผมจะทำมันให้เต็มที่ให้เหมือนครั้งสุดท้าย ครับ แต่กลายเป็นว่าการที่ผมทำเต็มที่ในครั้งนั้นอ่ะมันทำให้เรายังมีวันนี้อยู่ครับก็เลยรู้สึกขอบคุณณวันนั้น ถามว่ายากไหมผมพูดจริงๆครับว่าณช่วงเวลานั้นอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสู้กับอะไรอยู่ ครับ สิ่งที่เราบอกตัวเองทุกๆวันคือ ฉันจะตั้งใจทำกันบ้าน ฉันจะตั้งใจแสดงให้เต็มที่ที่สุด จะทำให้ไม่รู้สึกว่าต้องมาเสียดายอะไร กับการแสดงเรื่องนี้ แล้วก็บอกตัวเองแล้วเราก็พยายามทำตามนั้น จนในที่สุดวันหนึ่งที่ผลงานมันออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบทุกคนให้การตอบรับที่ดี มันก็ทำให้เราตอบตัวเองได้ว่าความพยายามของเรามันไม่ได้สูญเปล่าครับ รูปในวันที่ยากที่สุดเขาตังส่งมากี่รูปฮะ ครับ อย่าบอกมาอีก3รูปนะ รูปเดียวครับ รูปเดียว พี่โจ นะครับผม รูปในวันที่ยากสุด ว้าว เขาตังเป็นรูปไหนฮะเล่าเป็นภาพให้ฟังหน่อย เป็นภาพของวันเกิดเมื่อปีที่แล้วครับ ที่เป็นวันเกิดที่จัดร่วมกับแฟนคลับครับ ครับ เขาต้องใช้ชื่อว่าหลังม่านครับ หลังม่านเพราะมันเป็นรูปถ่ายจากมุมด้านหลังของคุณใช่ไหม มุมด้านหลัง ผ่านหลังคุณไปยังแฟนคลับที่อยู่ข้างล่าง ใช่ครับ แล้วก็จริงๆวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขมากครับ ที่รายล้อมไปด้วยคนที่เรารัก แล้วก็เขารักเราเขาชื่นชมแล้วก็ซัพพอร์ตเรา แต่ข้างหลังวันนั้นอ่ะเขาตังแตกสลายพี่โจ ว้าว เอาล่ะคุณ2คนมาเวอร์ชันเปิดใจจริงๆฮะ มาเวอร์ชันเปิดใจจริง มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากมากๆเลยครับสำหรับเขาตัง ๆมันเกิดอะไรขึ้นครับ หลังม่าน มันมีหลายอย่างมากเลยครับ ความกดดัน เสียงในหัว ความคิดลบๆเขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องเติบโตมาด้วยการที่ เราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหนหรือว่า ไม่ดีแค่ไหน เราต้องยืนได้ เราต้องผ่านไปให้ได้ เราโตมากับคำว่า ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกคำพูดแบบนี้อย่ามาใส่ใจเลย สิ่งแย่ๆต่างๆเราใช้คำว่าช่างแม่งช่างมันมาตลอดครับพี่โจแล้วก็
เราคิดว่าเราช่างมันไปได้จริงๆจนมาถึงจุดที่เราควบคุมมันไม่อยู่แล้วเหตุการณ์อะไรวันนั้นเล่าได้ไหมครับไม่แน่ใจว่าทำให้คุณรู้สึกว่าแตกสลายมันเกิดอะไรขึ้นมันมาจากความกดดันตัวเองด้วยครับเสียงในหัวตัวเองที่รู้สึกว่าเราต้องทำให้มันดีกว่านี้สิเราต้องเก่งกว่านี้ความคาดหวังที่เราจินตนาการขึ้นมาเองการกระทำคนที่เราเก็บเอามาใส่ใจแล้วก็เราสิ่งเหล่านั้นมาทำร้ายตัวเองอยู่เรื่อยๆครับพี่โจเราคำพูดที่ไม่ดีเราการกระทำที่ไม่ดีของคนมาคิดวนอยู่ในหัวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้คำว่าช่างมันเนี่ยแหละครับที่มันน่ากลัวคือเราช่างมันโดยผิวเผินครับเราไม่ได้คิดจะจัดการกับปัญหาจริงๆว่าโอเคเราเจอเรื่องนี้มาเราทำไงได้1 2 3 4แล้วค่อยช่างมันไปหรือว่าเราเลือกที่จะวิ่งหนีมันตลอดเวลาเลยครับจนยิ่งหนียิ่งไม่พ้น แฟนคลับกูรู้ไหมเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะดูออกประมาณหนึ่งครับแต่แค่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือจริงๆเรารู้สึกยังไงแต่น่าจะสังเกตถึงความกดดันจากสีหน้าใช่ไหมความผิดปกติบางอย่างได้ครับครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในชีวิตเขาตังครับแล้วถ่ายละครด้วยต้องแฮนเดิลกับเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราแฮนเดิลไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณผ่านมวลนี้มาได้หรือยังผ่านมาได้แล้วครับนั่นแหละครับเป็นจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยหมายถึงว่าใช่ครับการกระทำคำพูดต่างๆที่คนอื่นพูดกับเราอ่ะมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยสิ่งแย่ๆต่างๆมันจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเราไม่กำมันไว้อยู่ในมือใช่ครับวันนั้นก็ได้เรียนรู้จักการคลายมือครับพี่โจใช่ครับเป็นการคลายมือที่แบบสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรทำร้ายเราหรอกนอกจากเราเนี่ยแหละไม่ยอมปล่อยมันไปสักทีไม่ยอมเราเอาสิ่งนั้นมาทำร้ายตัวเองอยู่ซ้ำๆๆๆจนทำให้เรามาถึงจุดๆนี้อะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นเวลาที่เขากำลังรู้สึกแย่เลยเขากำลังจะเห็นภาพทุ่งหญ้าสีเขียวในหัวเขากำลังจะนึกภาพทุ่งหญ้าสีเขียวในหัวเขาทั้งตลอดเวลาแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นทุกครั้งที่เขาต้องหยุดความคิดในหัวไม่ได้อะไรเงี้ยครับเขากำลังจะใช้ภาพนั้นมาเยียวยาตัวเองดีจังเลยอ่ะกับการกอดตัวเองเนอะเราใจดีกับกอดคนทั้งโลกแต่ลืมใจดีกับตัวเองใช่ครับใช่เป็นคำนั้นเลยอ่ะหมายถึงว่าเราไม่เคยหันมาสนใจตัวเองเลยเราไม่เคยดูตัวเองเลยเราสนใจแต่คนอื่นเราแคร์แต่คนอื่นเราไม่เคยกลับมาแบบโอบกอดตัวเองเลยใช่ครับวันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับซึ่งวันนี้เราผ่านมาแล้วใช่ครับผ่านมาได้ดีมากๆครับอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่รอบตัวตอนนั้นเลยที่แบบรู้สึกไม่ยอมแพ้กับเราไม่มีคุณด้วย ใช่ครับทั้งที่ในความคิดเราตอนนั้นมันคือแบบอยากยอมแพ้ทุกคนแล้วเวลคัมแบ็กครับเวลคัมแบ็กครับขอบคุณมากเวลคัมแบ็กครับเวลคัมแบ็กขอบคุณมากๆครับดีจังใช่ครับก็อันนี้ก็จริงๆก็เป็นอยากแชร์ให้ทุกคนรู้เฉยๆครับว่าบางทีเราคิดว่าเราแฮนเดิลกับสิ่งต่างๆได้แต่จริงๆบางทีเราแฮนเดิลมันไม่ได้หรอกเรื่องราวในชีวิตคุณที่มาแชร์มันละเอียดอ่อนมากๆเนาะขอบคุณที่มาแชร์ผมรู้สึกว่ามันคนฟังจะมีประโยชน์อ่ะไม่ผิดที่เราจะอ่อนแอเนาะไม่ผิดที่เราจะคิดถึงไม่ผิดที่เราจะยอมมอบอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวเองแล้วก็กอดตัวเองให้เป็นในสิ่งที่คุณสอนผมเมื่อกี้นี้ด้วยอยู่ๆผมก็นึกถึงประโยคนึงจากซีรีส์ครับในซีรีส์เรื่องคาดครับน่าจะเป็นคุณพูดกับผมปะอ่อนแอได้อะไรนะมึงอ่อนแอกับกูอะไรนะพูดว่าอ่อนแอกับกูได้นะใช่ครับน่าจะเป็นประโยคนี้นะครับพอมันนึกย้อนมันก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอเลยนะนับตั้งแต่วันนั้นครับเป็นอะไรที่ดีครับขอบคุณมากเช่นกันครับรูปต่อไปอันนี้เรามีกี่รูปเนี่ยเราจะสดใสละใช่เราจะสดใสกันละรูปต่อไปเป็นรูปที่แฟนคลับรอคอยครับคือรูปเดี่ยวของอีฝ่ายที่คุณถ่ายไว้และคุณรู้สึกชอบที่สุดใช่ไหมรูปเดี่ยวของเข้าต่างที่เฟิร์สชอบที่สุดที่เฟิร์สถ่ายไว้ใช่ไหมครับใช่เป็นรูปอะไรเล่าเป็นภาพให้ฟังหน่อยเป็นรูปโหจริงๆก่อนจะเลือกรูปเนี้ยครับผมนั่งสไลด์มือถือตัวเองครับตั้งแต่ปัจจุบันไปจนอดีตที่สุดเท่าที่มือถือผมจะเก็บได้คุณพบว่ามันมีรูปเข้าต่างอยู่ในทุกช่วงเวลาเลยจริงๆครับ
มันเลือกยากมากจริงๆสำหรับผมกับแคตตากรีรูปคู่แคตตากรีรูปข้อตังที่เราถ่าย มันเลือกยากมากครับ เพราะว่าทุกๆช่วงเวลา เรามีเขาอยู่ในนั้นเสมอ อืม แต่ว่าผมสะดุดตากับรูปนี้ที่สุดครับ ครับ เป็นรูปที่เขายิ้ม และเขามีความสุขณช่วงเวลานั้น เม็กซิโกมั้งครับ คิดว่าเม็กซิโกครับ ใช่ครับน่าจะ มีตติ้งครับ ใช่ เป็นรูปที่เหมือนเขาตังกำลังชูนิ้วอะไรอยู่อ่ะเฟิร์ส ล็อกครับ อ๋อทำท่านิ้วแบบ ใช่ rock and roll rock and ใช่ roll เป็นช่วง ใช่ เป็นช่วงที่เราไปทัวร์ลาตินด้วยกันครับ ก็จะมีบราซิลเม็กซิโกแล้วก็ แล้วก็ไปจบที่อเมริกาครับ ใช่ครับ ผมจำได้ว่าเหมือนทริปนั้น ผมเห็นรูปเนี้ย อืม เป็นช่วงเวลาที่เขาดู มีความสุขที่สุดก็เลยเลือกรูปนี้มาครับ เขาอาจจะลืมไปแล้วว่า ช่วงเวลาที่เขามีความสุขจริง ๆ มันเป็นยังไง นี่ไงเราก็มาชงมาอีกแล้วเนี่ย ชงมาอีกแล้ว จริงครับจริงครับ เพราะหลังจากนั้นก็คือ จริงๆไทม์ไลน์มันต่อกันมาเลยครับ ครับ คือรูปนี้แล้วก็ไปเป็นรูปที่เขาตังเพิ่งเล่าเมื่อสักครู่ เราเมื่อกี้นี้เป็นช่วงยิ้มแล้วก็ไม่ช่วงหม่น ครับ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากจะบอกคือไม่อยากให้เขาลืมโมเมนต์รอยยิ้มแบบนี้เหรอ ทุกๆครั้งที่เขาเจอเรื่องอะไรอะครับ ผมจะไม่เอาตัวเองเข้าไป บอกว่า เอ้ยทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิ ผมจะไม่ทำอย่างนั้น ผมแค่จะรับฟัง และผมสิ่งที่ผมรู้จากเขาเลยคือ เขารู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาเจอเรื่องอะไรก็ตาม เขารู้ตัวอยู่เสมอครับ แต่ว่าเขาจะคอนโทรลมันได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วผมเชื่อว่า เขาจะผ่านมันไปได้ อืม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อืม แต่หมายถึงว่าเราก็คอยอยู่ข้างเขานะหมายถึงว่าเป็น emotional support เป็น ครับ supporter ที่ดี ครับ เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะเป็นให้ได้ งั้นมาดูรูปของเขาตังกันบ้างครับ ที่เป็นรูปเดี่ยวของ First ที่เขาตังชอบที่สุดเป็นรูป ครับ อะไรฮะ เป็นรูปที่คุณถ่ายเองถูกไหม จริง ๆ เป็นรูปที่พี่เตตะวันถ่ายครับ เอาละ ขโมยอีกแล้ว คุณนี่เดี๋ยวนะ เวลาส่งโจทย์ไปเขาให้ความสำคัญกับโจทย์การบ้านครูมั้ยไหมฮะคุณเขาตังฮะ ครับก็คือตอนแรกครับ เราคิดว่าเอ๊ะแล้วรูปนี้เราถ่ายวะ หรือ เพ ว่า ราะมันอยู่ในเครื่องเรา หรือว่าคุณถ่ายผมไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อกี้ถามเฟิร์สครับก่อนเข้ามารูปนี้พี่เตถ่ายก่อนนะครับ ผม เพราะตอนไปถ่ายรายการกับพี่เตครับ ครับ ใช่แล้วก็นี่มันจะเป็นยุคแรกๆ น่าจะช่วงคาดเลยครับ เรื่องคาด เป็นรูปเฟิร์สยิ้มครับ ครับ แล้วก็ถือกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้ง เขียนแคปชั่นว่า healing ครับ hearing ทำไมฮะ หลายๆคนแฟนคลับหลายๆคนน่าจะเคยบอกเขาครับว่ารอยยิ้มเขามันใจดีจังรอยยิ้มเขามันสดใสจังรอยยิ้มเขามันทำให้วันแย่ของเขากลายเป็นวันที่ดีได้อะไรเงี้ยรอยยิ้มเฟิร์สซึ่งเขาต้องเห็นด้วยทุกประการเลยครับที่ใช้คำว่า healing เพราะว่าทุกครั้งที่เขาอยู่ข้างๆเราหรือว่าเราได้เห็นรอยยิ้มเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมันถูกเยียวยาไปด้วยอย่างที่บอกเขาอยู่กับเรามาทุกช่วงเวลาตั้งแต่เราเริ่มก้าวเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงครับใช่แล้วก็คอยมีเขาเนี่ยแหละครับที่เขาพูดเมื่อกี้มันจริงหมดเลยที่เขาเป็น emotional support ให้เรามาตลอดหรือว่าคอยอยู่ข้างๆเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังที่เรามีเขาอยู่ในชีวิตผมก็โชคดีจังให้ได้มาฟังเรื่องของคุณสองคนเช่นกัน ผมก็โชคดีเหมือนกันครับพวกเราโชคดีมากที่ได้มาแชร์เรื่องราวในวันนี้ด้วยเหมือนกันเป็นรอยยิ้มในวัยเด็กที่น่ารักถึงจะไม่ได้เด็กขนาดนั้นแล้วใช่ครับเพราะโตมาเขาเริ่มขี้แอคแล้วครับพี่โจ จริงเหรอครับยังไงครับ เริ่มติดแอค เริ่มติดแอคเหรอฮะ แบบเป็นหน้ามุมเดียวบ้างหน้าแบบหน้านิ่งๆคือสมัยก่อนยังสบายๆ ใช่ครับยังคีปคูลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แหม มันยังไม่โอเคนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเยอะครับพี่โจ ไม่เยอะคนเรามันเวลามันเปลี่ยนอะ จริงครับ เวลา มันก็หน้ามุมเดียวเหมือนกันเลยเขาตา ครับ คุณจะตอบโต้อะไรเพื่อนคุณหน่อยไหมเขาซัดคุณมาขนาดเนี้ย เล่นละครอยู่ครับ เอาเหรอครับ ผมกลืนน้ำลายครับ แล้วกามมันน่าจะไปเป็นมุมกัดกามพอดีมั้งแซวทั้งวันเลยไอ้เฟิร์สกัดกามอยู่ไอ้เฟิร์สกัดกาม อยู่ไอ้เฟิร์สกัดกามอยู่แล้วชอบกัดกามคุณไม่ยอมรับว่าคุณอยากจะเท่อยากจะแบบอะไรอย่างนี้ไม่ยอมรับ มันก็มีบ้างแหละครับ แต่จากรูปเหล่านี้ฮะคุณเดินทางมาจนถึงปี2026ปีนี้ที่จะมีผลงานใหม่ด้วยกันปีนี้เราจะได้ดูผลงานคุณเรื่องอะไรนะฮะ ไปรักด้วยแมวเลี้ยง Cat for Cat ครับ ก็ตะกี้ตอนต้น EP เราพูดเรื่องครอบครัว เราพูดเรื่องความอบอุ่น เราพูดเรื่องความสัมพันธ์ ทุกคนจะได้เห็นหมดเลยครับ ในซีรีส์ใช่ ซึ่งผมเห็นทีเซอร์แล้วมันก็น่ารักจริงๆอ่ะ
มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ ครับใช่เพราะว่าก็จริงๆซีรีส์เรื่องนี้เรามีน้องแมวด้วยนะครับ ครับ ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยทำให้เรื่องนี้มันน่ารักเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครอบครัวแล้วก็ แมวพูดได้ครับ แมวพูดได้ พูดได้เพราะคุณได้ยินเสียงแมว ใช่ครับ ครับ ในหลายปีก่อนผมไปนั่งดูบทสัมภาษณ์หนึ่งไม่รู้คุณจำกันได้หรือเปล่ามีพิธีกรถามว่าแบบว่าถ้าให้เปรียบเทียบอะไรบางอย่างอ่ะอีกคนเหมือนใครแล้วคุณบอกว่าเขาเหมือนแมว ใช่ครับมันน่าจะเป็นความรู้สึกมั้งครับพี่โจหมายถึงว่าเราเลี้ยงแมวอยู่แล้วเขาตั้งเลี้ยงแมวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็มันฟีลลิ่งเดียวกันครับหมายถึงว่าเราเอ็นดูแมวยังไงเราก็เอ็นดูเขาอย่างนั้นนะครับ ผม มันเป็นความรู้สึกเดียวกันมันถือว่าเรามองเขาน่ารักครับเรามองเขาเป็นอืมเป็นแมวใช่ครับ ถึงตอนนี้จะเริ่มขี้แอกกันเลยก็เหอะครับอ๋อยๆ เราเล่น สำหรับคุณสองคนซีรีส์เรื่องนี้มันพิเศษกับตัวคุณสองคนยังไงบ้าง ก็เป็นซีรีส์ Feel Good เรื่องแรกครับที่ หลาย เรา แข่งดราม่ากันมานะที่ผ่านมานะ ใช่ครับก็เลยคิดว่าคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแฟนๆก็รีเควสกันมาหลายปีครับว่าอยากเห็นอะไร Feel Good บ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบนี่ไงถึงเวลาแล้วนะอยากให้มาดูกันเยอะๆครับ เปิดละ ฝากด้วยนะครับเปรักด้วยแมวเลี้ยงครับ นี่ผมตอนแรกจะให้คำถามว่ารู้สึกยังไงบ้างขายของอย่างเดียวเลย ขายของใช่ คุณเขาขายของอย่างเดียว ไม่ได้นะครับคนนี้ เหรอฮะ สุดยอดนักขายครับ แล้วเขามาวันไหนนะฮะ ทุกวันอังคารเวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 ครับ ครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันครับทางแอปพลิเคชัน True Vision Now ครับ แต่ผมเห็นอยู่ว่าแฟนคลับคุณหลายคนเวลาโพสต์ใน X อะผมก็เคยเห็นผ่านตาแล้วว่าอยากจะให้มาดูซีรีส์แนวนี้บ้าง หลังจากที่ดราม่ากันดุเดือดมาแล้วอ่ะเป็นซีรีส์แบบน่ารักฟีลกู๊ดอย่างที่คุณบอกเลยทีเซอร์ก็ฟีลกู๊ดจริง เป็นซีรีส์ Feel Good ที่ทุกคนตามหามานานๆและผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าจากที่ผมอ่านบท จากที่ผมดูคร่าวๆ EP 1อะครับ มัน Feel Good แล้วมันทำให้คนดูมีความสุข ผมหวังว่าแฟนๆที่ได้รับชมเรื่องเนี้ยจะมีความสุขไปด้วยกัน จะรับชมความน่ารักของน้องแมวของตัวเรื่องของข้าวตังของทุกตัวละครครับ ไปติดตามกันนะครับ ผมว่าคุณรักซีรีส์เรื่องนี้แน่ๆเช่นเดียวกับรูปต่อไปที่ผมเชื่อว่าแฟนคลับก็จะรักรูปนี้มากแน่ๆครับเพราะว่าหัวข้อรูปถ่ายที่พี่โจส่งให้ไปฮะคือว่ารูปที่แฟนคลับไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้ในมุมของเฟิร์สกับเขาตังเฟิร์สส่งรูปอะไรมาครับว่ารูปที่แฟนคลับอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นรูปที่สำคัญกับเราขนาดนี้ เป็นรูปที่งานสัปดาห์หนังสือครับสมัยแรกๆเลยมั้งครับตั้งแต่สมัยคาดออนใหม่ๆครับก็รูปนี้จะเป็นรูปที่เฟิร์สถอยตัวเองออกมาแล้วถ่ายเข้าตังกับแฟนๆครับที่ชอบเพราะว่า รู้สึกขอบคุณครับ ผมเขียนใน แคปชั่น ครับว่าขอบคุณ ทุกองค์ประกอบที่ผมขอบคุณมันอยู่ตรงนี้หมดเลยทั้งแฟนๆทั้งเข้าตังครับ ทุกครั้งที่ดูรูปนี้ผมรู้สึกอบอุ่น ผมรู้สึกขอบคุณ ผมรู้สึกโชคดี ความรู้สึกของแฟนๆที่ส่งมาให้เราในทุกๆอย่างในทุกการซัพพอร์ตนะครับ ผมรู้สึกผมโชคดีมากกับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยแฟนๆซัพพอร์ตเราในหลายๆทางจริงๆครับ เท่าที่เขาจะทำได้ แล้วผมว่าแรกๆครับแรกๆผมรู้สึก เขาจะลำบากเกินไปไหมนะ ที่แบบ อันนี้เป็นความรู้สึกลึกๆเมื่อก่อนนะครับแรกๆผมเคยตั้งคำถามว่า การที่เขาต้องทำแบบนี้ให้เราอะมันจะลำบากเขาเกินไปหรือเปล่านะ เรากำลังสร้างความลำบากให้เขาหรือเปล่า แต่พอถึงจุดหนึ่งอะครับพอผมรับความรู้สึกมาเรื่อยๆผมตกตะกอนได้ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำให้เราอะเขาทำเพราะความรู้สึกจริงใจทำเพราะความรู้สึกรักทำเพราะความรู้สึกชอบจริงๆถ้างั้นเราเลิกตั้งคำถามดีกว่าว่าเขาจะเหนื่อยไหมหรือเขาจะไงเราเปลี่ยนเป็นเรารู้สึก appreciate กับมันดีกว่าเรารู้สึกเรามีความสุขกับสิ่งนั้นดีกว่าเพื่อตอบแทนสิ่งที่เขามอบให้เรามาครับ แฟนคลับเฟิร์สเข้าตังครับคำถามที่ผมเชื่อว่าคุณกำลังตอบในคอมเมนต์ข้างล่างเรียบร้อยแล้วเหนื่อยไปไหมนะลำบากเพื่อเราหรือเปล่าคุณกลับมาอ่านคำตอบใน YouTube อันนี้นะครับเป็นคำตอบที่ผมเชื่อว่าโคตรน่ารักแน่ๆผมเดาข้อความของแฟนคลับคุณได้หมดเลยครับนั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะขอบคุณคือมวลของเขาตังแล้วก็แฟนคลับทุกอย่างที่อยู่รูปนั้นมาดูรูปของคุณเขาตังบ้างเขาตังอยากจะรูปไหนฮะที่มันสำคัญในวันนี้กับเราครับ
ฉันครับ ส่งรูปตัวเอง ใช่ส่ง ถ่ายที่ไหนครับ ตัวเองรูปนี้ถ่ายที่โอกินาวาครับ น้องสาวเป็นคนถ่ายให้ครับ แล้วก็ เขียนแคปชั่นว่าฉัน ฉันครับ ใช่ จริงๆสิ่งที่อยากขอบคุณนะครับต้องเล่าท้าวความไปก่อนว่าจริงๆรูปนี้คิดว่าน่าจะเป็นรูปแรกในโทรศัพท์มั้งครับ หลังจากไทม์ไลน์นั้นที่ผ่านมา หลังจากผ่านเรื่องราวที่หนักหน่วงกับชีวิต ใช่ครับรู้สึกว่ารูปนี้เป็นรูปที่เรายิ้มได้แบบ ด้วยความเต็มใจจริงๆด้วยจากข้างในเราจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ ที่มีอยู่นะครับในโทรศัพท์ แล้วก็ได้ทำตามความฝันด้วยอย่างหนึ่งก็คือเราอยากขับรถรอบเกาะโอกินาวาใช่ครับ เป็นความฝันตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ทริปนั้นเป็นทริปที่มีความสุขมากครับแล้วก็แฮปปี้มากๆกับที่ได้ใช้เวลากับน้องสาวแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากที่จะขอบคุณครับ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ทั้งคนใกล้ชิดแล้วก็รวมถึงแฟนคลับด้วยที่คอยซัพพอร์ตเรามาตลอด จริง ๆ วันนั้นก็วันที่รวมพลวันเกิดนะครับ ที่เราบอกว่าวันนั้นเขาตั้งแตกสลายอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ เราอีกใจหนึ่งเรารู้สึกขอบคุณแฟนๆมากที่เราได้เจอกันวันนั้น เพราะว่า มันทำให้ช่วงเวลาที่มันมืดของข้าวตังอ่ะมันเหมือนเปลวเทียนที่มันกำลังจะดับมันลุกขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ ในความมืดมันยังมีความสว่างขึ้นมาวาบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก่อนที่เราจะไปเข้า process ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับอยากขอบคุณเขาด้วย แล้วก็อยากขอบคุณเรื่องราวต่างๆ ที่มันผ่านมาทั้งหมดที่ทำให้เราได้โตขึ้นได้เป็นเราในทุกวันนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายเขาต้องไม่เคยคิดจะไปโทษแบบเขาเรียกว่าอะไรโทษเรื่องราวหรือว่าโทษ สิ่งที่ผ่านมา โทษสิ่งที่มันผ่านมาเลยครับเขาต้องรู้สึกขอบคุณมันมากๆที่เราแบบได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำความเข้าใจตัวเอง ได้กลับมามองตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆคนหนึ่งที่คุณจะไม่ลืมขอบคุณอีกแล้วคือ ตัวเองครับ ใช่จะขอบคุณตัวเองเสมอครับ รูปที่คุณส่งมามันร้อยเรียงกันมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆผมชอบมากๆเลยนะผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ชีวิตพวกคุณผ่านหลายๆสีในชีวิตมากๆไม่น่าเชื่อว่าเรากำลังมาถึงรูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายที่พี่โจส่งโจทย์ให้ไปครับคือรูปคู่ First เข้าตังที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นรูปถ่ายที่สำคัญและคุณอยากจะเก็บไว้ดูในอีก10 ปีข้างหน้าFirst ส่งรูปอะไรมาเฟิร์สส่งรูปคู่ครับก็คิวนั้นเหมือนขึ้นไปถ่ายบนเขากันจากซีรีส์เรื่องไปรักด้วยแมวเลี้ยงครับก็คิวนั้นเป็นคิวที่เราขึ้นไปถ่ายกันบนเขาก็จะมีความยากลำบากจะมีอุปสรรคต่างๆครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีกันอยู่ก็คือกันและกันครับก็เลยถ่ายรูปรู้สึกว่าเดินลงมาจากเขาแล้วตรงนี้สวยจังตอนแรกผมถ่ายคนเดียวแล้วก็เขาต่างก็ทำทรงแอคอิดออดไม่ยอมมาถ่ายด้วยครับ ผมก็เลยเรียกมาถ่ายด้วยกันครับก็เลยได้เป็นรูปนี้มาครับแต่ว่ารูปนี้เหมือนจะยังไม่เคยลงใช่ครับครับก็เลยแอบเก็บมาแอบเอามาให้แฟนๆดูวันนั้นเขาตังขี้อักมากไม่ยอมถ่าย บอกร้อนจะเดินลงอย่างเดียวเลยถ้าอีก10 ปีข้างหน้าคุณมาเปิดรูปนี้ดูอีกครั้งเนี่ยคุณอยากจะเก็บอยากจะจำความรู้สึกอะไรไว้เพื่อบอกตัวเองใน10 ปีข้างหน้าดีนะหมายถึงว่าเราผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันและรูปนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งรูปที่ยืนยันว่าเราผ่านอะไรต่างๆมาด้วยกันจริงๆครับแต่จริงๆมีอีกรูปหนึ่งนะครับเพิ่งปล่อยจาก MV Found My Home ครับใช่ถ้าถามว่ารูปไหนที่คิดว่าจะแปะฝาบ้านในอนาคตได้เลยผมว่าน่าจะเป็นรูปจาก MV นั้นครับมันจะเป็นซีนที่เฟิร์สเอาไปตั้งกล้องแล้วก็เฟิร์สกับเขาตั้งกลับมานั่งถ่ายรูปกับแมวครับเป็นเสียงชัตเตอร์ชึกแล้วก็จะเป็นรูปขึ้นมาเฟิร์สรู้สึกว่ารูปนั้นนะเป็นรูปที่น่าจะอธิบายความสัมพันธ์อธิบายเรื่องราวที่ผ่านมาได้ทั้งหมดเลยครับรูปไหนที่เป็นรูปคู่แล้วเข้าตังอยากเก็บไว้ฮะนี่ผมตื่นเต้นแล้วเนี่ยครับรูปแรกครับเป็นรูปที่เป็นรูปที่เราเซลฟี่ครับรูปนั้นน่าจะตอนไปแฟนมีตติ้งที่ญี่ปุ่นครับ
ครั้งแรก รูปฝั่งซ้ายใช่ไหม ใช่ครับ นั้น รูปฝั่งซ้ายครับใช่เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มีแฟนมิทติ้งกัน แล้วก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็เป็นที่แรกที่จัดเนาะ คุณเขียนแคปชั่นว่า Rocket ครับ Rocket เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแค่รู้สึกว่าตอนนี้ enjoy จังเลยว่ะ อ่า ทำลุยไปเถอะเพื่อนลุยกันทำอะไรทำให้มันเต็มที่แล้วก็มีความสุขที่สุดกันเถอะ ครับ อีกรูปหนึ่งเป็นรูปอะไรเล่าทีเดียวเลย เป็นรูปที่พี่เตถ่ายเหมือนเดิมครับ คุณเตอีกแล้ว ใช่ บอกว่าฉันไม่ได้มารายการนี้ด้วยฉันรับบทหนักเหลือเกินคุณเตบอก เพราะจริงๆ เป็นรูปแรกๆที่เราเห็นในคลังรูปภาพของเรานะครับ เป็นรูปที่เราเหมือนอยู่ในแคมป์ครับ แล้วก็กำลังปิ้งผักปิ้งไก่ปิ้งเนื้อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เป็นรูปเขาตังกับเฟิร์สยืนปิ้งกันอยู่ ใช่ครับ ใช้คำว่าเรียบง่ายครับ เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคำนิยามความสัมพันธ์ของเราสองคนได้ดีที่สุดแล้ว simple ครับ ไม่มีอะไรเลย เรียบง่ายมากๆ เราใช้ชีวิตกันทุกวันนี้เรากินอะไรดีวะ แล้วแต่อาจจะง่ายไปหน่อย ถามเองตอบเองไม่เปิดพื้นที่ให้ฉันเลย ครับบางทีอาจจะง่ายไปหน่อยครับ แต่ก็เป็นความเรียบง่ายที่มันสบายใจที่สุดแหละครับ เป็นรูป2 รูปที่คุณอยากจะเก็บไปดูใน10 ปีข้างหน้า ครับ ใช่ครับวนกลับไปที่เดิมครับ โชคดีจังที่มีเขาอยู่ คำถามสุดท้ายของ Dear Myself ครับ ปกติ Dear Myself มันคือสวัสดีตัวฉันครับ ผมมักจะถามแขกรับเชิญว่าในวันนี้สิ่งที่คุณอยากบอกตัวเองที่สุดในวันนี้คืออะไรฮะแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าทั้ง2 คนเนี่ยได้รีแคปชีวิตของตัวเองมาประมาณหนึ่งแล้ว ผมเลยอยากจะบิดคำถามตอนท้ายเองครับว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่ Dear Myself แต่เป็น Dear คนข้างๆสิ่งที่คุณอยากจะบอกคนข้างๆที่สุดในวันนี้หลังจากที่เราดูรูปถ่ายรูปแรกมาจนถึงตอนนี้ครับสิ่งที่เฟิร์สอยากบอกเข้าตังที่สุดในวันนี้และสิ่งที่เข้าตังอยากบอกเฟิร์สที่สุดในวันนี้คืออะไรครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณเขาขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆผมมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นขอบคุณที่คอยรับฟังแล้วก็อยู่ตรงนี้ถึงจะไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าผมสบายใจจริงๆที่มีคุณอยู่วันแรกเป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนั้นครับแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีครับโชคดีจังที่มีคุณอยู่ขอบคุณมากๆที่เกิดมาแล้วก็ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าเราต้องเจอเรื่องอะไรหรือว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันเราก็อยากจะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็คอยยินดีกับทุกๆความสำเร็จแล้วก็ในทุกๆเส้นทางที่คุณเลือกเดินแล้วก็เขาว่ากันว่าเพื่อนที่คบกันมาเกิน7 ปีเนี่ยจะไม่มีทางเลิกคบกันได้แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะ7 ปีแล้วครับ ประโยคที่ผมโคตรชอบเลย ได้ยินแต่รัก7 ปี อย่าเพิ่งไปขัดเขาคำพูดมันดีอยู่แล้ว ก็หวังว่ามันจะคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับก็อยากมีคนอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรครับขอบคุณมากๆครับรัก ครับ เฟิร์สครับ ไม่รู้จะกลั่นกรองคำพูดออกมาอย่างไงดีครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมไม่นึกออกคำเดียวเลยก็โชคดีที่มีกันโชคดีที่มีคุณอยู่ขอบคุณถึงคุณจะบอกว่าขอบคุณที่ผมอยู่ข้างๆขอบคุณที่คุณชอบบอกผมว่าขอบคุณที่อยู่ข้างๆขอบคุณที่ทำให้คุณผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แต่จริงๆแล้วคุณก็อยู่กับผมเสมอนะในทุกเรื่องที่ผ่านมาผมก็รู้สึกแบบเดียวกันผมไม่รู้ว่าอนาคตต่อจากเนี้ยเราจะเจออะไรหรือเราจะเดินไปในทิศทางไหนแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจนะคือผมมั่นใจว่าในอนาคตเหล่านั้นอะมันมีมึงอยู่ ผมไม่รู้ว่าในอีก10 ปีข้างหน้า15 ปีข้างหน้าผมจะเป็นยังไง ครับ หรือเราจะทำอะไรกันอยู่ ครับ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจคือ
ผมก็ยังเห็นภาพเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราไปไหนมาไหนเรายังแฮงเอาท์เรายังเจอกันอนาคตของกูมันมีมึงจริงๆใช่ครับ เช่นกัน รู้ไหมว่ามันมีคำถามหนึ่งที่บางทีคนก็อยากรู้แล้วก็ผมมีคุยกับผู้จัดการคนข้างนอกรอบเลยว่าเฟิร์สกับเขาตังไม่เคยเล่าถึงแบบว่าอนาคตเลยนะไม่เคยมีใครถามว่าอนาคตวางแผนยังไงใดๆเงี้ยแต่ผมฟังคุณทั้งหมดแล้วอะผมไม่อยากถามแล้วผมรู้สึกว่าอนาคตไม่สำคัญเท่ากับวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่ผมรู้สึกว่าผม complete กับสิ่งที่คุณเล่าแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่รู้หรอกอนาคตคุณจะเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าคุณได้เล่าบางเสี้ยวของอนาคตและปัจจุบันได้อย่างพอแล้วฮะขอบคุณมากๆเฟิร์สเขาตังที่มาเดียร์ไมเซลครับขอบคุณมากๆที่แชร์ผมเชื่อว่ามีประโยชน์ไม่ใช่คนที่แฟนคลับคุณเท่านั้นแต่คนที่อาจจะไม่เคยกอดตัวเองอาจจะเคยไม่กล้าพูดสิ่งไหนออกมาดังๆก็ได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเช่นกันครับพี่โจ ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณผู้ชม Dear Myself ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการนะครับรายการนี้เป็นพอดแคสต์ในช่อง Proud Magazine ครับกดไลค์ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบ EP นี้ตรงไหนบ้างท่อนไหนหรือแรงบันดาลใจไหนคุณได้ไปเขียนคอมเมนต์มาบอกรายการหน่อยเช่นเดียวกันถ้าอยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญเขียนมาบอกผมหน่อยในช่องทางของ Proud หรือช่องทางของผมส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากไปขอโทษครับ ผมขอลองได้ไหมครับ อะไรครับ อันนี้มัน ASMR ไหมครับ ได้อยู่ครับจริงครับคุณอยากลองเหรอค ผ รับ มอยากเล่นมานานแล้วครับ อยู่ดีๆเขาก็อยากลองอะไรกันแบบนี้ แต่ผมอยากฟังคนนั้นฝากรายการแบบ ASMR ไหมล่ะคุณฝากเลย ก็ฝาก Dear Myself ด้วยนะครับ ฝากคนดูที่ดูหรือฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากซีรีส์ด้วย ฝากเปรักในแมวเลี้ยงด้วยนะครับ ก็ทุกวันอังคารครับเวลา 20:30 ช่อง GMM25 แล้วก็แอป True Vision Now ครับ ขอบคุณทุกคนครับมาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ เขาว่ากันว่าเพื่อนที่คบกันมาเกิน 7 ปีเนี่ยจะไม่มีทางเลิกคบกันได้แล้ว ก็หวังว่ามันจะคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็อยากมีคนอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรครับ ขอบคุณมากๆครับ รัก ครับ ผมไม่รู้ว่าในอีก10 ปีข้างหน้า15 ปีข้างหน้า ผมจะเป็นยังไง ครับ หรือเราจะทำอะไรกันอยู่ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจคือผมก็ยังเห็นภาพเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราไปไหนมาไหนเรายังแฮงเอาท์เรายังเจอกันอนาคตของกูมันมีมึงจริงๆ